เป็นไงแบบนี้โอ้หลุดซ้ำเหนียวช่วงฝ่ายใหม่ผมเนาะครับขยามาโดดสวบเสยวันบ่ถือกันเลยเชียงวัดบึงอยู่เสยนะครับโอ้โหดูหายขนาดตัวนี้ครับแบบหนึ่งนี่ครับเม็ดมะขามสีเหลืองครับหนา2.5 เซนเป็นปากเลยสายขึ้นพาดงาใหม่นะครับผมตียัดเข้าไปในซุ่มมันนะตีพาดงาใหม่ปุ๊บพอออกมาเขย่าเพิ่นเห็นเยือขยับบ่ครับสัตว์เลยตุบโหลดจะถือบ่ถือแล้วผมก็ซับเลยแล้วครับอยู่เสยเต็มปากครับปากงานนะครับกบยางไทยภูสุดยอดครับ